เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าถ้าภาพยนตร์ในฝันเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยงบประมาณมหาศาลหรือว่าต้องรอให้สตูดิโอใหญ่ๆที่ฮอลลีวูดอนุมัติอีกต่อไปแต่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้จากจินตนาการของเราล้วนๆกับคอมพิวเตอร์แค่เครื่องเดียวนี่แหละครับคือการปฏิวัติวงการภาพยนตร์ครั้งใหญ่ที่เทคโนโลยีกำลังเข้ามาทลายกำแพงเดิมๆแล้วก็ทำให้ทุกคนสามารถเป็นผู้สร้างหนังได้ฟังประโยคนี้ดีๆนะครับภาพยนตร์ทั้งเรื่องสามารถถูกสร้างขึ้นได้จากแค่ชุดคำสั่งที่เป็นข้อความเท่านั้นคิดดูสิครับกล้องไม่ต้องมีทีมงานก็ไม่จำเป็นกล้องถ่ายใหญ่ๆลืมไปได้เลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้จากพร้อมนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆและมันทรงพลังมากๆครับแล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวเร่งให้การเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นได้เร็วขนาดนี้คำตอบง่ายๆเลยครับคือเรื่องต้นทุนลองดูตัวเลขนี้สิครับ60 ถึง 90%โหนี่คือตัวเลขต้นทุนที่ลดลงไปอย่างมหาศาลเลยนะครับที่ AI ช่วยได้ซึ่งมันก็หมายความว่าการสร้างหนังฟอร์มยักษ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ความฝันของสตูดิโอใหญ่ๆต่อไปแล้วภาพนี้จะทำให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนที่สุดเลยทางซ้ายมือเนี่ยคือกระบวนการสร้างหนังแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันดีเต็มไปด้วยขั้นตอนที่ซับซ้อนใช้คนเยอะใช้ทรัพยากรมหาศาลส่วนทางขวามือคือโลกใบใหม่ของ AI ครับคือจากคอมพิวเตอร์ส่งต่อไปให้ AI แล้วก็ออกมาเป็นภาพยนตร์บนจอได้เลยเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่สั้นลงแต่ทรงพลังขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับเอาล่ะครับและนี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับเราจะเริ่มตั้งแต่การมองภาพใหญ่ของยุคใหม่ในการสร้างหนังจากนั้นจะลงลึกไปในกระบวนการผลิตด้วย AI ไปทำความรู้จักกับผู้กำกับ AI ตัวท็อปๆแล้วก็จะไปดูกันว่าเราจะเปลี่ยนผลงานที่ได้มาเนี่ยให้เป็นรายได้ได้ยังไงและสุดท้ายเราจะมองไปสู่อนาคตของวงการภาพยนตร์ด้วยกันครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับกระบวนการผลิตด้วย AI เรามาดูกันแบบสเต็ปต่อสเต็ปเลยว่าไอเดียในหัวเนี่ยจะกลายมาเป็นหนังทั้งเรื่องได้ยังไงโดยที่ไม่ต้องใช้กล้องแม้แต่ตัวเดียวโอเคกระบวนการทำงานของ AI ในปัจจุบันเนี่ยมันแบ่งออกเป็น4ขั้นตอนหลักๆครับ1ก็คือเริ่มจากการใช้ AI ช่วยสร้างเรื่องราวและบทภาพยนตร์ขึ้นมาก่อน2คือการสร้างโลกทัศน์ครับคือใช้มันสร้างภาพคอนเซปต์อาร์ตต่างๆ3คือการสร้างช็อตหรือก็คือการแปลงบทที่เรามีเนี่ยให้กลายเป็นคลิปวิดีโอจริงๆและ4ขั้นตอนสุดท้ายคือการประกอบร่างเอาทุกอย่างที่สร้างมาตัดต่อเรียงร้อยเข้าด้วยกันจนสมบูรณ์ครับแต่หัวใจที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับก็คือการกำกับโดยมนุษย์ครับถึงแม้ว่ากระบวนการส่วนใหญ่มันจะดูเป็นอัตโนมัติไปหมดแต่ความคิดสร้างสรรค์สัญชาตญาณในการเล่าเรื่องหรือว่าวิสัยทัศน์ทางศิลปะของคนเราเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดครับคนทำหนัง AI ที่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยเขามองว่าเครื่องมือเหล่านี้เป็นเหมือนผู้ร่วมงานนะครับไม่ใช่สิ่งที่มาทดแทนทีนี้คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วเทคโนโลยีเบื้องหลังมันคืออะไรล่ะที่ทำให้เรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นไปได้ซึ่งคำถามนี้แหละครับที่จะพาเราไปสู่ส่วนต่อไปส่วนที่2ครับเราจะมาทำความรู้จักกับผู้กำกับ AI กันหรือก็คือเหล่าโมเดล AI ที่เป็นหัวใจหลักในการเนรมิตหนังจากข้อความนั่นเองครับนี่คือผู้เล่นตัวท็อปในวงการเลยครับเริ่มจาก OpenAI Solar 2 ที่เป็นเหมือนเจ้าพ่อด้านฟิสิกส์ที่สมจริงเหมือนหนังฟอร์มยักษ์เลยต่อมาคือ Google Veo 3.1 ตัวนี้จะให้การควบคุมระดับ Professional ภาพคมชัดระดับ 4K เลยทีเดียวส่วน Runway Gen 4.5 จะเชี่ยวชาญเรื่องการควบคุมการเคลื่อนไหวที่เนียนตาและลื่นไหลมากๆจะเห็นว่าแต่ละตัวก็มีสไตล์มีจุดแข็งที่ต่างกันไปเหมือนผู้กำกับแต่ละคนเลยครับแต่รู้ไหมครับว่าหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในอดีตเลยนะที่เป็นเหมือนกำแพงมาตลอดของการสร้างหนังด้วย AI ก็คือความต่อเนื่องของตัวละครครับลองนึกภาพตามนะว่าเราจะทำยังไงให้นักแสดง AI ของเราเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะๆในทุกๆช็อตไม่ว่ากล้องจะเปลี่ยนมุมแสงจะเปลี่ยนไปมันยากมากเลยนะครับและนี่คือคำตอบครับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Identity Anchoring หรือแปลง่ายๆก็คือการยึดเหนี่ยวอัตลักษณ์ครับเทคนิคนี้เนี่ยมันจะใช้ภาพต้นแบบความละเอียดสูงหรือบางทีก็เป็นโมเดล3มิติของตัวละครเลยใช้เป็นเหมือนสมอเรือครับคอยยึดรายละเอียดต่างๆของตัวละครเอาไว้ทำให้มันสามารถรักษาความเหมือนของตัวละครได้ถึง 90-95% ตลอดทั้งเรื่องเลยซึ่งนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การเล่าเรื่องยาวๆด้วย AI มันเป็นไปได้จริงสักทีมาถึงส่วนที่3กันแล้วครับจากเรนเดอร์สู่รายได้พอเรามีหนังแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นธุรกิจได้ยังไงแน่นอนครับว่าสำหรับผู้สร้างอิสระส่วนใหญ่เลยเนี่ยแพลตฟอร์มหลักในการเผยแพร่ผลงานแล้วก็สร้างรายได้ก็คงหนีไม่พ้น YouTube อยู่แล้วซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นเวทีที่สำคัญมากๆสำหรับหนังที่สร้างจาก AI ครับ
แล้วก็มีข่าวดีสำหรับครีเอเตอร์ด้วยนะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยเขาปรับเกณฑ์การสร้างรายได้ใหม่ให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลยขอแค่มีผู้ติดตาม500คนยอดดู 3,000 ชั่วโมงหรือว่าถ้าเป็นช็อตก็ขอแค่3ล้านวิวก็สามารถเริ่มต้นสร้างรายได้ได้แล้วเป็นการเปิดประตูให้ผู้สร้างหน้าใหม่ๆอย่างแท้จริงเลยครับแต่มันก็มีข้อแม้สำคัญอยู่ข้อหนึ่งครับ YouTube เขากำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าเนื้อหาที่สร้างจากระบบอัตโนมัติแบบ 100% โดยที่ไม่มีการมีส่วนร่วมเชิงสร้างสรรค์ของมนุษย์อย่างมีนัยสำคัญเนี่ยจะไม่สามารถเข้าร่วมโปรแกรมพาร์ทเนอร์เพื่อสร้างรายได้ได้ซึ่งนี่ก็เป็นการย้ำเตือนอีกครั้งนะครับว่าความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ยังคงเป็นหัวใจหลักอยู่ดีนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องของความรับผิดชอบด้วยนะครับคือครีเอเตอร์ต้องเปิดเผยข้อมูลต้องแจ้งให้ผู้ชมทราบถ้าหากว่ามีการใช้ AI สร้างเนื้อหาที่มันดูสมจริงมากๆขึ้นมาซึ่งถ้าไม่ทำตามเนี่ยอาจจะต้องเจอกับบทลงโทษได้เลยนะครับตั้งแต่การเตือนไปจนถึงการถูกตัดสิทธิ์ในการสร้างรายได้เป็นถาวรเลยทีเดียวเอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วเราจะมามองไปข้างหน้ากันบ้างว่าอนาคตของวงการภาพยนตร์มันกำลังจะมุ่งหน้าไปทางไหนคือต้องยอมรับว่าณตอนนี้นะครับเทคโนโลยีนี้มันก็มีทั้งจุดแข็งมากๆและก็มีจุดที่ยังต้องพัฒนาต่อไปจุดแข็งก็ชัดเจนครับต้นทุนที่ต่ำความเร็วในการสร้างสรรค์แต่ข้อจำกัดก็ยังมีอยู่เรื่องความต่อเนื่องของตัวละครก็ยังต้องทำให้ดีขึ้นไปอีกและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือประเด็นใหญ่ทางกฎหมายครับว่าข้อมูลที่เอามาใช้ฝึก AI เนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งยังเป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปส่วนนี้คืออนาคตที่บอกเลยว่าน่าตื่นเต้นสุดๆครับลองนึกภาพตามนะการสร้างหนังแบบเรียลไทม์ภาพยนตร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผู้ชมแค่คนเดียวโดยเฉพาะผู้กำกับ AI ที่คอยดูแลทุกอย่างให้ไปจนถึงเรื่องเล่าที่เราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกำหนดทิศทางของเรื่องเองได้ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันก็นำเรามาสู่บทสรุปที่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายก็คือยุคใหม่ของวงการภาพยนตร์ครับยุคที่ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่งบประมาณจะเป็นตัวกำหนดว่าเรื่องราวแบบไหนที่สามารถถูกเล่าออกมาสู่สายตาชาวโลกได้นี่คือการปลดปล่อยศักยภาพทางการเล่าเรื่องอย่างแท้จริงเลยครับสุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับว่าในวันที่ใครๆก็สามารถสร้างภาพยนตร์ได้เราจะได้เห็นเรื่องราวใหม่ๆที่น่าทึ่งแบบไหนกันบ้างโลกใบนี้กำลังรอชมผลงานจากจินตนาการที่ไม่เคยมีขีดจำกัดครับ